รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการที่จะมารับสมองของน้องๆให้คมกริบเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสอบมหาวิทยาลัยในฝันนั่นเองนะจ๊ะซึ่งวันนี้นะครับพี่เมาจะพาน้องๆไปติวข้อสอบ A-Level วิชาฟิสิกส์กับครูพี่โมอาจารย์เสริมลาภพรหมหมวกนั่นเองนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วอย่ารอช้าจ้าไปติวกันได้เลยสวัสดีครับพบกับวิชาฟิสิกส์อีกครั้งนะครับเจอกับพี่โมคนเดิมนะครับอาจารย์เสริมลาภพรหมหมวกนะครับและวันนี้เรามาติวกันในเรื่องราวของ Simple Harmonic กันนะครับใครยังไม่ได้โหลดเอกสารนะครับโหลดเดี๋ยวนี้เลยนะครับในเว็บไซต์ etvthai.tv นะครับโหลดเสร็จยังถ้าโหลดแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับวันนี้การเคลื่อนที่อีกรูปแบบหนึ่งที่เราต้องรู้จักกันนะครับซึ่งชอบออกข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยมากๆเลยนะครับเราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มดูกันก่อนนะครับว่าไอการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้าพี่โมเกริ่นนำอย่างนี้ครับคำว่าการเคลื่อนที่ในความรู้ฟิสิกส์ม.ปลายนะครับที่เราได้เจอกันในม.ปลายนะครับจะมีทั้งหมด4ชนิด1คือการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงซึ่งเป็นเนื้อหาความรู้ตอนม.4 เทอม 1เลยนะครับแล้วก็2คือการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ3คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมและก็4คือการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonicจริงๆในหลักสูตรโบราณหลักสูตรสมัยตอนพี่โมหนุ่มๆนะครับจะมีการเคลื่อนที่ตัวหนึ่งเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบหมุนแต่ยุคหลังนะครับนะทปอท่านใจดีมากตัดการเคลื่อนที่แบบหมุนออกไปแล้วนะครับก็เหลือแค่4อันทีเนี้ยจุดที่เรามาโฟกัสกันวันนี้นะครับเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic กันนะครับก็เริ่มตั้งแต่การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic คืออะไรก่อนนะครับเอาฮาร์โมนิกก่อนคืออะไรนะครับคำว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกคือการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาซ้ำแนวเดิมย้ำนะครับกลับไปกลับมาแล้วต้องซ้ำแนวเดิมด้วยนะครับถ้ากลับไปกลับมาแต่ไม่ซ้ำแนวเดิมไม่ใช่ฮาร์โมนิกโอเคว่าลองนึกดูเล่นๆครับมีอะไรบ้างนะกลับไปกลับมาซ้ำแนวเดิมนึกดูนะครับก็พี่เคยคุยกับลูกศิษย์นะครับเอาแบบที่คุยตอนตัวเป็นๆเจอเห็นหน้ากันคุยกันบางคนก็ยกตัวอย่างว่าลูกตุ้มนาฬิกาค่ะพี่โมรู้จักลูกตุ้มนาฬิกาปะที่มันแกว่งต๊อกแตกต๊อกแตกนั่นก็เป็นซิมเปิลนั่นก็เป็นฮาร์โมนิกอย่างหนึ่งนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นมวลที่แขวนเอาไว้แล้วมีสปริงด้วยนะครับมีสปริงดึงแล้วแขวนเด้งดึงหนังอาจจะเป็นการแขวนแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะแขวนอย่างนี้นี่แขวนอย่างนี้นะครับแล้วให้มวลมันเด้งดึงดังเดาเราอาจจะดึงมานิดนึงแล้วก็เด้งเดาอันนี้ก็เป็นฮาร์โมนิกเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแขวนอย่างนี้ก็ได้นะวันอย่างนี้ก็ได้นะจับอย่างเงี้ยผูกไว้เงี้ยแล้วน้องดึงมานิดนึงดึงนิดนึงแล้วปล่อยมันก็เด้งเดาอันนี้ก็ฮาร์โมนิกอีกโอเคว่าอะไรก็ได้ที่กลับไปกลับมานะครับซ้ำแนวเดิมถือว่าฮาร์โมนิกด้วยในข้อสอบระดับที่มันยากมากๆที่พี่โมเคยเจอนะเป็นระดับแบบโอลิมปิกเลยก็คือน้ำอยู่ในแก้วแล้วน้องเขย่าให้น้ำกระเพื่อมน้ำกระเพื่อมเดาอันนั้นก็ฮาร์โมนิกเหมือนกันแต่ว่าในข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเราไม่เอาขนาดนั้นเอาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเอาแค่เนี่ยไอมวลติดสปริงกับลูกตุ้มนาฬิกาก็พังละนะครับเคยเจอลูกศิษย์คนหนึ่งน่ารักมากเลยนะครับตอบพี่โมบอกฮาร์โมนิกเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะพี่เป็นเรื่องราวระหว่างหนูกับผู้ชายคนหนึ่งได้ไหม ยังไงหนูยังไงคืออย่างนี้ตอนแรกหนูก็รู้สึกกับเขาแค่เพื่อนหนูรู้สึกกับเขาแค่เพื่อนหลังๆรู้สึกมากกว่าเพื่อนและหนูก็รู้สึกกับเขาน้อยกว่าเพื่อนแล้วก็มากกว่าเพื่อนแล้วก็น้อยกว่าเพื่อนแล้วก็มากกว่าเพื่อนกลับไปกลับมาซ้ำแนวเดิมเป็นฮาร์โมนิกได้ด้วย ขอเรียกว่าเป็นความรักแบบฮาร์โมนิกแล้วกันนะครับเอาทีนี้กลับเข้าสู่เรื่องเรียนกันดีกว่านะครับก็ถ้าพี่โมมองคือฮาร์โมนิกคือการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำแนวเดิมย้ำว่าขอให้ซ้ำแนวเดิม
นะครับทีนี้ข้อสอบในม.ปลายที่เราจะเน้นกันนะครับจะมีแค่2รูปเองนะครับรูปแรกคือรูปนี้นี่รูปนี้เลยจ้ารูปนี้เลยจ้าเราเรียกว่ามวลผูกติดสปริงเนี่ยภาพอย่างเงี้ยเอามวลผูกติดสปริงคือไม่ว่าจะผูกแนวนี้นะหรือผูกแนวนี้นะจัดเป็นรูปมวลติดสปริงเหมือนกันกับอีกรูปหนึ่งครับที่เจอในข้อสอบแน่ๆคือรูปนี้ครับรูปนี้ครับนี่เราเรียกมันว่ารูปลูกตุ้มนาฬิกาเอาเป็นว่าข้อสอบเนี่ยออกอยู่2ภาพนี้นะครับออก2ภาพนี้ชอบออก2ภาพนี้เองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดน้องเข้าใจ2ภาพนี้เนี่ยมาแน่นอนแต่พี่ต้องบอกก่อนนะไม่รู้มันมารูปไหนนะแต่มันมาแน่ๆเอาล่ะแต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปดูสมการกันนะครับนะสิ่งหนึ่งที่พี่ลืมพูดไปเมื่อกี้นะครับคือคำว่าฮาร์โมนิกกับซิมเพิลฮาร์โมนิกฮาร์โมนิกเฉยๆคือการแกว่งไปแกว่งมาซ้ำแนวเดิมSimple Harmonic ก็คือแกว่งไปแกว่งมาเหมือนกันครับซ้ำแนวเดิมแล้วมันต่างกันยังไงครับไอ้คำว่า Simple เนี่ยคือให้เด็กม.ปลายเรียนเด็กม.ปลายเรียน Simple คือเรียนอย่างง่ายถ้าชีวิตจริงคำว่า Harmonic แกว่งกลับไปกลับมาแต่มันจะน้อยลงให้นึกภาพอย่างนี้ละกันนะครับบังเอิญพี่โมมีอุปกรณ์ตัวนึงนะครับนี่เลยน้องง่ายๆเลยเรานึกภาพของชีวิตจริงก่อนนะครับถ้าเกิดพี่โมมี Harmonic อย่างนี้แล้วพี่โมปล่อยให้มันแกว่งของจริงมันจะแกว่งกลับไปกลับมาแล้วมันก็น้อยลงแล้วก็หยุดอันนี้คือฮาร์โมนิกจริงๆเลยแต่หลักสูตรม.ปลายครับถ้าหนูดึงมันมา10เซนแล้วหนูปล่อยมันก็จะเหวี่ยงไป10เซนแล้วก็กลับมา10เซนเหมือนเดิมอันนี้คือ simple harmonic คือคำว่า simple ถ้าหนูดึงมา10มันก็ไป10แล้วกลับ10แล้วไป10ตลอดกาลซึ่งไม่ใช่ชีวิตจริงแต่เด็กม.ปลายเรียนแค่นี้โอเคไหมแต่ถ้าน้องไปเรียนมหาลัยถ้าหนูไปเรียนมหาลัยหนูจะเจอ10แล้วเหลือ9เหลือ8เหลือ7เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งการคำนวณจะยากมากโอเคป่ะของเราเอา simple ดึง10กับ10ดึง10กับ10พอโอเคไหมครับฉะนั้นภาพลักษณะการเคลื่อนที่ของฮาร์โมนิกของม.ปลายก็คือดึงเท่าไหร่กลับเท่านั้นไปเท่าไหร่กลับเท่านั้นโอเคนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนที่เราจะไปขึ้นสมการกันนะครับนะก่อนที่เราจะไปขึ้นสมการกันสิ่งที่หนูต้องเรียนรู้ก่อนคือตรงนี้ครับลักษณะทั่วไปของฮาร์โมนิกครับเดี๋ยวพี่โมขอเขียนว่าลักษณะทั่วไปของฮาร์โมนิกก่อนลักษณะทั่วไปก่อนนะครับสิ่งที่เราต้องจำกันนะครับเผื่อบางครั้งโชคดีเขาออกทฤษฎีมาอันนี้ต้องจำเลยนะในการวิเคราะห์การเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนที่ใดๆก็แล้วแต่เวลาน้องเรียนการเคลื่อนที่นักฟิสิกส์เขาจะวิเคราะห์อยู่แค่3อย่างเอง1คือวิเคราะห์ตัว S ซึ่งตัว S คือการกระจัดนะครับ2คือวิเคราะห์ความเร็วนะครับและ3คือวิเคราะห์ตัว A ก็คือความเร่งเราจะวิเคราะห์กันแค่3อันไม่วิเคราะห์มากกว่านี้เอาแค่นี้พอ3อันนะครับสิ่งที่เราต้องจำเลยนะครับฮาร์โมนิกใดๆฮาร์โมนิกใดๆ S เนี่ยตรงกลางเนี่ยจะถือว่ามีค่าเป็น0มองตรงกลางเป็น0เสมอนะครับฮาร์โมนิกใดๆเนี่ยเราจะถือว่าตรงกลางเนี่ยเขามีค่าเป็น0เสมอโอเคไหมจุดริมๆครับคือจุดที่ไปได้ไกลที่สุดขอเรียกว่า S ที่แม็กที่สุดริมขวาแม็กที่สุดริมซ้ายก็แม็กเช่นกันแต่เป็นแม็กทางซ้ายโอเคไหมแค่นั้นเองซึ่งภาษาวิชาการเขาจะเรียกไอ้ตัวแม็กนี่ว่า amplitude อาจารย์บางท่านอาจจะออกเสียง amplitude แล้วแต่สำเนียงนะครับอันนี้ไม่ได้ผิดแต่ประการใดจะออกเป็น am หรือออกเป็น am แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเขาจะเรียกว่า amplitude โอเคไหมเหมือนกับเรามีมวลผูกติดสปริงแล้วกันนะครับเอาตัวอย่างมวลผูกติดสปริงแล้วกันมันอธิบายง่ายดีไม่มีอะไรหรอกอันนี้หลบไปนิดนึงนะครับตัวอย่างมวลผูกติดสปริงแล้วกันเกิดพี่โมมีมวลอันนึงนะครับผูกติดสปริงอย่างนี้นี่อย่างนี้ตึ๊บแล้วอยู่ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยคือจุดตรงกลางจุดสมดุลสปริงเนี่ยจุดตรงกลางเลยถ้าหนูดึงมันออกมามันก็จะเด้งแดวอยู่ในช่วงเนี้ยตามทันนะมากสุดก็คือมาถึงตรงเนี้ยนะครับน้อยสุดก็ถึงตรงเนี้ยนะครับขอเขียนแค่ตรงนี้พอแล้วกันแค่ตรงนี้พอเอาแค่ตรงนี้พอฟึบเอาแค่ตรงนี้พอนะครับมีมากสุดกับน้อยสุดที่เขาจะวิ่งได้โอเคไหมเอาแค่นี้พอนะครับแล้วทิศของการกระจัดเนี่ยนะครับมันจะมีทิศวัดจากตรงกลางด้วยหมายความว่าถ้าเราไปเจอข้อสอบนะครับเราจะมองว่าตรงกลางเป็น0แล้วเวลาเราวัดจากตรงกลางชี้ออกไปยังจุดที่เราคำนวณเช่นถ้าหนูบอกว่าเฮ้ยหนูจะดูตอนที่มันอยู่ตรงนี้การกระจัดก็จะมีทิศนี้หนูอยากดูตรงนี้การกระจัดก็มีทิศไปทางนี้คือทิศออกจากตรงกลางเสมอตามทันไหมครับต่อเลยครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับถ้าเกิดหนูมาดูความเร็วล่ะคะความเร็วจะเป็นยังไงครับความเร็วคือมองอย่างนี้ครับ
ความเร็วมองงี้ เรานึกภาพถ้าเกิดพี่โมดึงสิ่งของออกมาดึงไอ้สปริงตัวนี้ออกมาดึงออกมาให้สุดเลยนะแล้วปล่อยมือดึงจนยืดสุดแล้วปล่อยมือไอ้ปล่อยมือเนี่ยจุดเริ่มต้นตรงนี้เราเรียกว่ามันคือจุดที่มีความเร็วเป็นศูนย์เพราะเราเริ่มต้นปล่อยมันถูกไหมครับจุดริมๆจะเป็นศูนย์หลังจากนั้นมันจะโดนสปริงกระชากไปเมื่อโดนสปริงกระชากไปเนี่ยจะส่งผลให้มันเร็วขึ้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 นจนกระทั่งพอถึงตรงนี้เรียกว่าเร็วที่สุดเพราะถ้าเลยจากนี้ไปสปริงมันหดเอาใหม่นะถ้าตามไม่ทันเอาใหม่นะตรงนี้มาจินตนาการยากนิดนึงนะนี่คือตรงกลางนะครับถ้าหนูดึงมันมาปั๊บสปริงมันยืดมันก็กระชากวัตถุให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนถึงตรงกลางครับเรียกว่าเร็วที่สุดเพราะถ้าเลยจากไปสปริงจะดันต้านกลับแล้วถ้าเลยไปแบบมันต้านกลับพอมันต้านกลับก็เลยช้าลงจนหยุดพอหยุดปุ๊บสปริงยังคงดันอยู่มันก็เลยเร็วขึ้นใหม่เร็วขึ้นใหม่เร็วขึ้นใหม่จนถึงตรงกลางพอตรงกลางปุ๊บมันหยุดทันทีไม่ได้มันจะถลำสปริงก็กระชากกลับก็เลยช้าลงจนหยุดพอหยุดปั๊บเร่งกลับไปใหม่สปริงกระชากใหม่แล้วก็ช้าลงใหม่แล้วก็หยุดแล้วก็เร็วขึ้นใหม่พอเลยปุ๊บสปริงมันยืดดึงกลับอีกมันจะดึงกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเสมอเลยทันทีที่เราเลยจุดตรงกลางปั๊บมันถลำพอถลำปั๊บมันจะเกิดการเบรกเข้าใจว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับฉะนั้นจุดตรงกลางจึงถือว่าเป็นจุดที่มีความเร็วมากที่สุดและริมครับความเร็วจะเป็นศูนย์ครับอันนี้ต้องจำกันนิดนึงนะครับต้องจำนิดนึงนะครับมันเป็นเรื่องราวที่ต้องจำนิดนึงก็เรามองง่ายๆครับตอนสมัยพี่โมเด็กๆนะครับตอนเป็นเด็กม.ปลายเวลาพี่โมจำแค่นี้เองตรงกลาง S เป็นศูนย์ตรงกลาง V เยอะๆเข้าใจว่าอันนี้จำเฉพาะตรงกลางพอและข้างๆก็สลับกันโอเคไหมและถ้าเราไปมองความเร่งครับความเร่งนะจ๊ะความเร่งน่าสนใจตรงนี้ครับความเร่งเนี่ยตรงกลางครับ A เป็นศูนย์ทำไมพี่โมเพราะความเร่งเนี่ยมันหาจาก F เท่ากับ ma ถ้าหากมีแรงมากๆความเร่งจะมากถ้ามีแรงน้อยๆความเร่งก็น้อยตอนที่อยู่ตรงกลางครับมันไม่มีการยืดและหดของสปริงเมื่อสปริงไม่ยืดและหดแรงก็ไม่มีเราก็เรียกว่าความเร่งมันเป็นศูนย์ตรงกลางและริมสปริงมันยืดเยอะก็แปลว่าความเร่งมีค่าแบบเยอะๆนะครับอันนี้ความเร่งก็มีค่าแบบเยอะๆหนังสือหลายๆเล่มจะมีการเขียนทิศทางติดลบด้วยพี่โมไม่ต้องเอาแค่นี้พอละเอาให้จำแค่ตรงนี้ได้เนี่ยพี่ว่าน้องชนะเลิศละจำตรงนี้ได้ดูดีๆอีกรอบนึงนะครับตรงกลางการกระจัดเป็นศูนย์ข้างๆจะเยอะๆตรงกลางของความเร็วครับจะเยอะๆมากเลยเร็วเยอะมากเลยแต่ข้างๆเร็วเป็นศูนย์แต่พอเป็นความเร่งครับโอ้โหตรงกลางความเร่งเป็นศูนย์ข้างๆเร่งเยอะๆจำภาพลักษณะการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกด้วยเพื่อบางครั้งเขามีการถามทฤษฎีถามเอาพวกนี้ไปประยุกต์ใช้ต่อก็มีนะครับอันนี้คือลักษณะภาพการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกแบบใดๆนะครับโอเคทีนี้สมการที่หนูต้องรู้จักในการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกครับขอจำแค่2อันพอไม่เอาจำเยอะไม่เอาสมการที่เป็นตรีโกณพี่รู้ครับบางคนเคยเจอที่โรงเรียนเจอสมการฮาร์โมนิกเป็นตรีโกณนี่แบบช็อกมากๆข้อสอบเข้ามหาลัยแทบไม่ออกแบบนั้นเลยแทบไม่ออกเป็นตรีโกณเลยโอเคป่ะสูตรที่ต้องใช้ครับในฮาร์โมนิกครับมีสูตรแค่ตรงนี้ครับถ้าหนูอยากจะหาความเร็วในฮาร์โมนิกหนูหาได้จาก v เท่ากับโอเมก้าสแควร์รูท a กำลัง2ลบ s กำลัง2แค่นี้พอแล้วเมื่อ a คืออะไรครับ a ก็คือ amplitude ของเราและ s คือการกระจัดของเราเช่นไอ้วัตถุตัวนี้แกว่งเป็นฮาร์โมนิกมวลของเราแกว่งเป็นฮาร์โมนิกเนี่ยโดยระยะที่มันไปสุดสมมตินะครับ10เซนสมมุตินะครับ10เซนแต่โจทย์บอกว่าเฮ้ยพวกเราจงหาให้หน่อยว่าตอนที่มันอยู่ตรงเนี้ยตอนที่มันห่างจากตรงเนี้ย8เซนเนี่ยมันเร็วเท่าไหร่ไม่ยากหนูใส่ตรงนี้เลข8เซนหนูใส่ตรงนี้10เซนแล้วก็ใส่ค่าโอเมก้าคิดเลขตอบเข้าใจป่ะเอาแค่นั้นเลยเอากันอย่างนี้เลยโอเคไหมแล้วเกิดโจทย์บอกไม่เอาแล้วไม่อยากได้8เซนแล้วแกฉันอยากได้6เซนเราก็มาใส่ตรงนี้เป็นเลข6คือเป็นการหาความเร็วณระยะที่เขาอยากรู้เข้าใจคำนี้ไหมครับอยากหาความเร็วณระยะที่เขาอยากรู้ใช้สูตรนี้เลยโอเคไหมอีกอันนึงครับเป็นสูตรการหาความเร่งครับน้องสามารถหาความเร่งได้จากโอเมก้ายกกำลัง2แล้วคูณด้วย s ครับเป็นหาความเร่งณระยะที่เขาอยากรู้เช่นบางทีโจทย์ถามว่านักเรียนจ๋าจงหาให้หน่อยว่าตอนที่อยู่ตรงนี้จ้ะตอนที่อยู่ห่างจากตรงกลาง8เซนเนี่ยหาให้หน่อยสิจ้าว่าเร่งเท่าไหร่หนูใส่เลยจ้ะตรงนี้เลข8ใส่โอเมก้าจ้ะจบเลยโอเคป่ะเอาทื่อๆอย่างนี้เลยโอเคไหมหาตรงกลางแค่นั้นจบเลย
เข้าใจแล้วถ้าเกิดตรงกลางล่ะครับตรงกลางก็ระยะเป็น0ไงก็ใส่0ความเร่งก็กลายเป็น0สรุป2ตัวเนี้ยเป็นสูตรการหาความเร็วและความเร่งในตำแหน่งที่เขาอยากรู้ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าการหาโดยทราบฟังก์ชันของการกระจัดช่างวิชาการแล้วกันนะ หาความเร็วและความเร่งโดยที่อยากรู้ตำแหน่งนั้นอยากรู้ระยะตรงเนี้ยระยะเนี้ยเร็วเท่าไหร่ใส่เลยระยะเนี้ยเร่งเท่าไหร่ก็ใส่สูตรนี้เลยโอเคไหมครับเอาล่ะแต่ความรู้พื้นฐานอีกตัวหนึ่งที่เราต้องรู้ก่อนจะไปทำข้อสอบกันก็คือคำว่าโอเมก้านะครับโอเมก้ามันคืออะไรครับพี่โมขาโอเมก้ามันคือสิ่งนี้ครับพี่ขอเคลียร์พื้นฐานนิดนึงนะครับเผื่อใครลืมไปแล้วโอเมก้าเขาเรียกว่าความเร็วเชิงมุมนะครับคำว่าความเร็วเชิงมุมนี่มันคืออะไรอีกมาอันนี้อลังการละนะครับโอเมก้าเนี่ยความเร็วเชิงมุมน้องจะสามารถหาได้จากมุมหารด้วยเวลามันคืออะไรนะคะ ความเร็วเชิงมุมมันก็คือมุมหารด้วยเวลาเข้าใจก็ได้ค่ะเหมือนกับการหาความเร็วธรรมดานั่นแหละครับความเร็วเชิงเส้นเราก็ใช้เส้นหารเวลาอันนี้ไม่งงนะความเร็วเชิงเส้นใช้เส้นทางหารเวลาความเร็วเชิงมุมก็ใช้มุมหารเวลายกตัวอย่างเช่นพี่โมมีรถคันหนึ่งครับกำลังวิ่งด้วยความเร็วเนาะเอาไม่เยอะ10 เมตรต่อวิแปลภาษาคนง่ายๆเลยครับคำว่า10 เมตรต่อวิแปลว่าเข็มวิกระดิกต๊อกหนึ่งรถคันนี้ต้องไป10 เมตรโอเคไหมครับเข็มวิกระดิกอีกป๊อกหนึ่งก็ไปอีก10 เมตรโอเคไหมครับอีกป๊อกหนึ่งก็ไปอีก10 เมตรว่ายง่ายคือวิละ10 เมตรเราเรียกสิ่งนี้ว่าความเร็วเชิงเส้นเพราะเราวัดมันเป็นเส้นความเร็วเชิงมุมเป็นยังไงล่ะพี่คล้ายๆกันเลยลูกคล้ายๆกันเลยความเร็วเชิงมุมวิธีคิดคล้ายกันเลยเราไม่วัดเป็นเส้นเราวัดเป็นมุมโอเคความเร็วเชิงมุมวัดเป็นมุมครับวัดอย่างนี้ครับพี่โมมีวัตถุตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้จุดตรงนี้เลยนะแล้วมันกำลังเหวี่ยงเป็นความเร็วเชิงมุมโดยขอเรียกโอเมก้าว่า10 องศาต่อวิแปลว่าอะไรครับ10 องศาต่อวิแปลว่าเข็มวิกระดิกป๊อกหนึ่งอีตัวเนี้ยมันกระดึบขึ้นมา10 องศาขออีกวิหนึ่งแกก็ไป10 องศาฉันขออีกวิหนึ่งแกก็ไปอีก10 องศาคือวิละ10เข้าใจปะคือถ้ามองจริงๆวิธีการคิดอีตัวโอเมก้ากับตัว v เนี่ยวิธีการคิดคือเหมือนกัน v คือระยะที่ไปได้ในวิเดียวโอเคไหมครับแต่โอเมก้าคือมุมที่ไปได้ในวิเดียวเพียงแต่ว่าไอตัว v เนี่ยฉันวัดระยะตัวโอเมก้าเนี่ยเขาวัดมุมแต่วิธีการมองความเข้าใจมันคือสิ่งเดียวกัน v วัดเป็นเส้นตรงโอเมก้าวัดตีโค้งเข้าใจไหมครับแต่มีแต่ของแต่มีแต่สอนแต่อีกทีหนึ่งไม่มีครูที่ไหนเขาสอนเป็นองศามุมเขาจะวัดหน่วยเป็นเรเดียนต่อวิพอเป็นเรเดียนปั๊บเขาเนี้ยไม่น่าเรียนละ ใช่ป่ะถ้าเป็นองศา10 องศามันเข้าใจนะ10 องศา20 องศา30 องศาเรเดียนมันอยู่ตรงไหนวะพี่มันจะดูงงเรเดียนมันจะเยอะมากมันเป็นการกวาดมุมที่เยอะมากๆครับ1 เรเดียนถามว่ามาถึงตรงไหนกะเอานะพี่โมกะเอานะวงกลมรอบนึงมันคือ2 พายวงกลมรอบนึง2 พาย2คูณด้วยพายคือ3กว่า2คูณพายก็6กว่าแปลว่าวงกลมรอบนึงเนี่ยวนครบรอบเมื่อไหร่ปั๊บเราเรียกว่า6กว่าฟังเราไม่ได้เรียนเลยแล้ว1 เรเดียนอยู่ตรงไหนครับกะเอาน้องแบ่งวงกลมเป็น6 ชิ้นอันนี้เลข1 เรเดียนฉะนั้นถ้า1 เรเดียนต่อวิแปลว่าวิหนึ่งมันมาตรงนี้2 วิไปตรงนี้3 วิมาถึงนี่แล้วโดยประมาณเข้าใจไหมครับสรุปอัตราเร็วเชิงเส้นตัว v มันคือเส้นที่ไปต่อวิเดียวอัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้ามันก็คือมุมที่ไปในวิเดียวแต่มุมที่ว่าเขาไม่ใช้เป็นองศาเขาใช้เป็นเรเดียนฉะนั้นมันจึงมีสูตรพลิกแพลงต่อไปครับสูตรพลิกแพลงต่อไปคืออะไรครับตัวโอเมก้าเนี่ยถ้าเกิดน้องวัดเป็นเรเดียนในวงกลม1 วงค่ะวงกลม1 วงเนี่ยจ้ะเรามองมุมวงกลม1 วงโทษทีนะครับปากพันกันละวงกลม1 วงเนี่ยมุมมันมีค่าเป็น2 พายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องแปลงล่างมันครับมันก็จะเขียนเป็น2 พายเพราะวงกลมครบรอบเรียกมุมเป็น2 พายเวลาที่ใช้ครบรอบภาษาวิชาการเขาเรียกว่าคาบก็เลยกลายเป็นสูตรโอเมก้าขึ้นมาว่ามีค่าเท่ากับ2 พายหารด้วยคาบที่เราเรียนกันตอนม.4 ที่มาของสูตรมาจากอย่างเงี้ยมันคือมุมต่อเวลาแต่มุมที่ว่าคือมุมทั้งรอบเวลาที่ว่าคือเวลาทั้งรอบ
เข้าใจไหมครับและเมื่อเวลาทั้งรอบอยู่ข้างล่างครับมันจะมีตัวแปรผันตรงข้ามอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าความถี่เพราะฉะนั้นโอเมก้าของเรานะครับคาบอยู่ตรงนี้ความถี่ก็กลายเป็นข้างบนและนี่คือสูตรที่น้องควรจะจำครับในการหาโอเมก้าโอเคไหมตกลงเรามีอะไรต้องจำบ้างแล้วตอนนี้โอ้โหเยอะเลยเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วพี่เริ่มเยอะแล้วได้บอกง่ายเริ่มเยอะแล้วย้อนกลับไปดูกลับไปหน้านี้ซิมีอะไรต้องจำบ้างอันดับแรกคือเราต้องจำลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาก่อนว่าเขาเคลื่อนที่ยังไงอันดับต่อมาครับนี่คือการคำนวณความเร็วและความเร่งของเขาโอเคป่ะและไอตัวเนี้ยพี่โมเรียกเป็นตัวลูกเล่นนะครับพี่โมเรียกว่ามันคือสิ่งที่เป็นลูกเล่นเลยคือตัวโอเมก้าของเขาบางครั้งเขาถามโอเมก้าอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องหาโอเมก้าให้เป็นด้วยเข้าใจป่ะเอาละทีนี้ปัญหาต่อมามันยังไม่จบมันยังไม่สุดฮาร์โมนิกในหลักสูตรม.ปลายเมื่อกี้เราคุยกันว่าฮาร์โมนิกในม.ปลายเนี่ยมันจะออกแค่2รูป1คือรูปของมวลผูกติดกับสปริงและ2คือรูปของลูกตุ้มนาฬิกาพี่ขออนุญาตนะครับขอด้วยเวลาที่จำกัดของรายการเราเนี่ยขอหยิบสูตรมาแล้วบังคับให้น้องจำเลยถ้าหนูไปเจอข้อสอบที่เป็นอย่างนี้ครับนี่ข้อสอบอย่างนี้พี่โมเรียกมันว่ามวลติดสปริงนะไม่ว่าจะเป็นภาพนี้นะครับหรือจะเป็นภาพนี้ไม่ว่าข้อสอบเขาจะมาผูกติดสปริงแบบไหนไม่ว่าจะผูกแนวนี้หรือผูกแนวนี้สูตรเดียวเลยครับหนูสามารถหาคาบการเคลื่อนที่ได้จาก2 พายสแควร์รูทครับ m ส่วนด้วย k ครับนะมันด้วยเวลาจำกัดนะถ้าเกิดรายการเรามีเวลาเหลือเฟือนี่พี่โมสร้างที่มาให้เราเห็นกันเลยล่ะโอเคทีรายการเราไปงี้ต่อเลยนะครับสรุปแล้วถ้าน้องไปเจอมวลติดสปริงนะครับเอาสูตรนี้ซัดเลยจบเลยโอเคป่ะทั้งนี้ทั้งนั้นครับคาบกับความถี่เป็นคู่ปรับกันเมื่อคาบกับความถี่เป็นคู่ปรับกันน้องอาจจะสลับตีลังกากันก็ได้นะครับถ้าหนูอยากจะหาความถี่นะครับถ้าหนูอยากจะหาความถี่หนูก็ใช้ได้สูตรความถี่เลยจับตีลังกากันความถี่มีค่าเท่ากับ2 พายสแควร์รูท k ส่วน m อย่างนี้ได้เลยมันแค่สลับกันเพราะว่าคาบมันตรงข้ามกับความถี่แบบนี้จบเลยโอเคป่ะเล่นอย่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างข้อสอบสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเจอในข้อสอบเนี่ยเราจะทำยังไงในเรื่องราวของมวลติดสปริงนะครับแต่เดี๋ยวลูกตุ้มนาฬิกาเดี๋ยวว่ากันนะขอลุยมวลติดสปริงกันนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวมาลูกตุ้มนาฬิกากันรูปร่างไม่สำคัญในการเล่นวอลเลย์ถ้าใจเรารักก็ฝึกซ้อมทุกวันเรารูปร่างเล็กเราไม่เหมือนคนอื่นเราไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นเรากระโดดไม่ได้แต่ว่าจะมีความอดทนถ้ามีความอดทนเนี่ยค่ะได้ทุกคนค่ะมันอยู่ที่ความฝึกซ้อมของเราค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวดารุณีจันทองนะคะชื่อเล่นชื่อครูพี่ค่ะปัจจุบันเป็นครูผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลโครงการสานฝันการกีฬาโรงเรียนนาทวีวิทยาคมค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวดารารัตน์จันทองค่ะชื่อเล่นชื่อน้องปัจจุบันอาชีพครูผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนนาทวีวิทยาคมค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือเป็นคนชอบกีฬาส่วนมากจะเล่นกีฬาได้เกือบทุกชนิดกีฬาเลยที่เด่นๆอยู่ก็คือวอลเลย์บอลก็คือเริ่มเข้ามาจากไปนั่งดูพวกพี่ๆเขาเล่นซ้อมแล้วก็อยากเล่นด้วยก็เลยได้เข้าร่วมทีมของโรงเรียนตอนประถมตอนนั้นนะคะขอถือกระติกน้ำไปนั่งไปเก็บบอลให้รุ่นพี่แล้วก็โค้ชเห็นว่าเรามีความสนใจด้านนี้จริงๆเลยก็เอาเรามาฝึกซ้อมแต่เราก็ได้พัฒนาฝีมือก็คือเป็นตัวจริงตอนป .6 เลยค่ะจนได้แชมป์ของจังหวัดบ้างแล้วก็เอามาได้แชมป์ของภาคบ้างตอนนั้นก็คือต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะชิดแล้วก็เขย่งตัวแล้วก็ตีเราจะชอบเหมือนกันเราจะเล่นกีฬาเหมือนกันทุกอย่างเลยนอกจากว่าเล่นกีฬาวอลเลย์บอลในร่มนะคะตอนมัธยมม.3 ค่ะโค้ชเขาเห็นว่าน่าจะเอา2 คนเนี้ยไปเล่นชายหาดพอลองไปเล่นดูก็ประสบความสำเร็จค่ะก็เล่นชายหาดคู่กัน2 คนอาจมีทะเลาะกันบ้างในทีมแต่ว่าพอมีกันอยู่แค่2 คนก็ไปได้ไกลค่ะไปได้ระดับประเทศแล้วก็ได้แชมป์ภาคใต้ด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีพ่อแม่คอยซัพพอร์ตสนับสนุนทุกอย่างเลยตอนมัธยมพอรู้ว่าโค้ชจะให้เรา2 คนไปเล่นชายหาดแล้วก็ต้องซื้อชุดทูพีซหลายบาทอยู่เหมือนกันค่ะชุดโชคดีที่ว่ามีครอบครัวคอยซัพพอร์ตแล้วก็มีโค้ชที่คอยให้โอกาสค่ะที่มาถึงทุกวันนี้ได้ตอนเด็กๆก็มีบ้างใช้อารมณ์บ้างอย่างที่บอกไปว่าก็มีทะเลาะกันบ้างตอนแข่งจนคนรอบข้างก็หัวเราะกรรมการก็หัวเราะครูน้องเคยได้ใบเหลืองเพราะว่าด่าครูพี่ในสนามตอนนั้นก็คือหลังจากนั้นก็มาคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเราอารมณ์ร้อนอย่างนี้นะเราเล่นไม่ได้เราไม่สามารถมีสมาธิชนะคู่แข่งได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นให้กำลังใจกันแล้วก็ทำให้เรามีระเบียบวินัยมากขึ้นนะคะ1 2 3 9 9กระโดดตีเต็มฝ่ามือตีเต็มฝ่ามือจมเลยนะลูกนี้แต่ละวันนะคะคือหน้าที่ของโค้ชตอนเช้าตื่นมาตี 5ก็ต้องมาซ้อมเด็กทุกวันเลยที่โรงยิมซ้อมเสร็จประมาณ6 โมงครึ่งแล้วก็ปล่อยให้เด็กไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะเตรียมไปเรียนช่วงบ่าย 3ครึ่งจนถึง6 โมงครึ่งเราก็ซ้อมทุกวันเลยค่ะเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันพักแค่ช่วงวันอาทิตย์วันเดียวค่ะตี9กระโดดF เอ็กโครงการสานฝันที่เราอยู่เนี่ยค่ะก็คือจะให้โอกาสเด็กใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็5 อำเภอของจังหวัดสงขลาที่ติดพื้นที่สีแดงนะคะต้องเป็นเด็กในเขตพื้นที่นี้เท่านั้นที่จะเข้ามาเรียนโครงการสานฝันได้ก็คือเราจะได้เด็กบริเวณบ้านอยู่ใกล้ๆโรงเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะเราจะเอารูปร่างก่อนถ้าเด็กไม่มีความสามารถเลยเราก็เอามากลั่นเอาเองเอามาฝึกซ้อมเอาเองอะค่ะจากเริ่มจาก0ตอนนี้ก็โอเคขึ้นเยอะมากเลยค่ะก็คือไปได้ประมาณ 80% แล้วค่ะตอนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กที่มาเรียนที่เนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นเด็กที่ทางบ้านต้นทุนเขาน้อยเด็กก็เลยมีความพยายามขยันขึ้นสอนมาตอนนี้ก็จบไป3 รุ่นแล้วก็มีที่จบไปก็คือสามารถเอาความสามารถด้านกีฬาเนี่ยค่ะไปสานต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ก็คือไปสอบเข้าโควต้าของกีฬาวอลเลย์บอลได้ตอนเราเรียนมัธยมเนี่ยค่ะก็คือตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าอยากเป็นครูพี่เนี่ยมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือร้องเพลงก็ได้แล้วก็วาดภาพได้ตอนนั้นเคยเรียนวิชาศิลปะแล้วก็วาดภาพไปคุณครูจะเอาเราเนี่ยไปส่งประกวดตอนนั้นเราเป็นนักกีฬาของโรงเรียนแต่เราไม่สามารถไปใช้เวลาว่างของเราเนี่ยเพื่อไปฝึกซ้อมการวาดภาพได้แต่เราต้องเอาเวลาว่างของเราเนี่ยไปด้านกีฬาโดยตรงพอเรามาได้โควต้าด้านกีฬาขึ้นมาแล้วก็เราได้แชมป์กีฬาต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้ว่าทางเดินของเราเนี่ยก็คือตรงไปด้านกีฬาโดยตรงแล้วตอนนี้ก็คืออยากจะเอาจุดที่เราถนัดเนี่ยค่ะด้านกีฬานี่เอาไปถ่ายทอดให้เด็กๆก็เลยอยากจะเป็นโค้ชหรือว่าอยากเป็นครูสอนวอลเลย์บอลโดยตรงเลยสุดท้ายแล้วเธอก็คงต้องทิ้งสุดท้ายแล้วเธอก็คงลืมไปทุกสิ่งเรา2 คนก็อาจจะไม่ได้เด่นด้านวิชาการก็คือเราจะมีความสามารถด้านกีฬามากกว่าก็เลยใช้ความสามารถเนี่ยไปยื่นโควต้าของมหาวิทยาลัยเพื่อจะได้เรียนเข้าเป็นนิสิตชั้นปีที่1ประเภทโควต้าความสามารถด้านกีฬาของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะคณะศึกษาศาสตร์เอกพละค่ะเข้าโควต้ากีฬาวอลเลย์บอลเหมือนกันค่ะเสือมือบนหน้าแล้วก็ยื่นแขนไปข้างหน้าแบบนี้แล้วก็เอื้อมมือไปข้างหลังแล้วก็ลงสกูเราจะพูดกับเด็กนักเรียนเสมอว่าครูกับครูน้องไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดเลยแต่มันอยู่ที่ความขยันฝึกซ้อมแล้วก็อดทนของเราที่ทำให้เราพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้คนอื่นเก่งก็จริงเราสามารถเก่งเหมือนคนอื่นได้ก็คือเราต้องฝึกซ้อมให้ทุกวันแล้วก็นำความสามารถที่เรามีเนี่ยไปต่อยอดก็สอนเด็กๆเสมอนะคะว่าอย่าดูถูกตัวเองต่อให้เราไม่ได้เก่งเหมือนเด็กคนอื่นแต่ว่าให้เราเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองถ้าเราหมั่นฝึกซ้อมตั้งใจซ้อมแล้วเชื่อว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้ค่ะโอเคไปลองดูข้อสอบกันนะครับข้อที่1กันเลย
ข้อที่1เขาบอกว่าแขวนมวลขนาด50 กรัมนะครับไว้ด้านล่างที่แขวนสปริงในแนวดิ่งไว้นะครับนะแขวนมวล50 กรัมไว้ด้านล่างของปลายสปริงที่แขวนอยู่ในแนวดิ่งแล้วก็ไอ้สปริงที่ว่าเนี่ยก็ถูกยึดแล้วก็ดึงให้มันสั่นเดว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 ปรากฏว่าวัดเวลาในการสั่นครบรอบได้10 รอบในเวลา5 วิสั่นเดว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 คือจับเวลา5 วิอ่ะมันเดวเดวได้10 รอบโอเคไหมนะครับโจทย์ก็เลยถามว่าถ้าหนูเปลี่ยนมวลเป็น200 กรัมนะครับคาบการสั่นจะเป็นอย่างไรนะครับพี่โบวาดภาพก่อนสำคัญมากๆนะครับในวิชาฟิสิกส์อ่านโจทย์เสร็จอย่าเพิ่งนึกถึงสูตรโอเคว่านิสัยเด็กม.ปลายส่วนใหญ่เด็กที่เรียนฟิสิกส์ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมดเลยอ่านโจทย์เสร็จสูตรไหนวะสูตรหลังสุดเลยครับสิ่งสำคัญสุดคือนึกให้ออกว่าโจทย์มันให้อะไรมาภาพต้องมาก่อนเคยได้ยินคำพูดของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งไหมครับจินตนาการสำคัญกว่าความรู้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยบอกไว้ถ้าจินตนาการน้องไม่มาสูตรไม่เกิดประโยชน์เลยโอเคไหมครับเอาภาพมาก่อนเลยนี่เลยภาพมันต้องมาแล้วเขาบอกว่ามีมวลก้อนหนึ่งอะค่ะแขวนแนวดิ่งก็ภาพก็ประมาณนี้น้องเอ้ยปั๊บโดยมวลของเราเนี่ยมีขนาดเป็น50 กรัมโอเคไหมแล้วเกิดการสั่นเดวขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับโดยเขาบอกว่าครบ50 รอบในเวลา5 วิไอ้คำว่าคาบเนี่ยนะครับคาบเนี่ยอยากให้พวกเราจำนิดนึงครับมันคือวิหารด้วยรอบคำว่าคาบคือวิหารด้วยรอบแต่ถ้าความถี่อ่ะมันคือรอบหารด้วยวิคาบคือวิหารรอบนะคาบคือเวลาต่อรอบความถี่คือจำนวนรอบต่อเวลาเอาภาษาคนอะคาบคือวิต่อรอบงั้นถ้าโจทย์ข้อนี้มันให้มา5 วิใน10 รอบพี่โมก็ขอเขียนแค่นี้แหละครับแสดงว่าคาบของเราก็คือ1/2ทันไหมครับเอาตัดนิดนึงจะได้ดูมีความรู้นี่1/2ได้มาแล้วนั่นแปลว่าไอการสั่นขึ้นลงตะเดวของเขาเนี่ยเหตุการณ์ที่1อ่ะมันได้ละ1/2โอเคไหมเอาล่ะสวยและเหตุการณ์ที่2เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาครับเขาบอกสปริงตัวเดิมแท้ๆเลยค่ะพี่โมสปริงตัวเดิมแท้ๆเลยค่ะแต่เปลี่ยนมวลจาก50กลายเป็น200โอ้ยก้อนใหญ่เบิ้มเลยแกเอ้ยนี่จาก50กลายเป็น200ก้อนใหญ่ขึ้นแล้วโจทย์มันก็ถามเราเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงอะคาบตอนหลังมันจะเป็นยังไงเอาแบบตั้งสติโดยไม่ต้องตั้งสูตรก่อนตั้งสติก่อนพอจะนึกออกไหมครับว่าของมันหนักขึ้นโอเคป่ะของมันหนักขึ้นอ่ะเวลาของมันหนักขึ้นมันเหวี่ยงมันกว่าจะครบรอบอ่ะของที่มันหนักอ่ะจาก50กลายเป็น200มันก็ต้องใช้เวลานานขึ้นป่ะถูกไหมยังไงก็ต้องใช้เวลานานขึ้นป่ะถูกไหมครับแสดงว่าคำตอบของเราอ่ะมันต้องมากกว่า 0.5 มันต้องมากกว่า1/2แน่ๆของมันหนักขึ้นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็ต้องใช้เวลานานขึ้นอ่ะใช่ป่ะงั้นถ้าเกิดเราสมมติไม่รู้อะไรเลยอ่ะเนี่ยแค่วาดภาพมาปั๊บไม่ตอบแล้วเนี่ย1 อันถูกไหมช่างมันเถอะอันนี้ไม่น่าใช่คำตอบฉะนั้นคำตอบก็เหลืออันนี้ก็เหลืออันนี้เหลืออันนี้3 อันเนี่ยเราคิดอย่างนี้ก่อนฟิสิกส์เวลาเจอข้อสอบฟิสิกส์เวลาเรียนฟิสิกส์คิดอย่างนี้ก่อนแล้วสูตรค่อยว่ากันเข้าใจไหมครับพยายามฝึกนี้ก่อนมันช่วยน้องได้นะในหลายๆเรื่องเลยบางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้สูตรเราไม่จำเป็นต้องตั้งสมการเยอะบางทีเราแค่นึกถึงชีวิตจริงอ่ะมันก็ตัดช้อยได้เยอะแล้วนะมันตัดช้อยได้แล้วนะฉะนั้นเวลาไปสอบบางเรื่องเราอาจจะลืมหรือบางเรื่องเราอาจจะเรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจหรือเราอาจจะทิ้งขว้างมันไปแต่เรานึกถึงชีวิตจริงเฮ้ยทำข้อสอบได้นะตัดช้อยได้เลยนะบางทีโชคดีเหลือช้อยเดียวด้วยนะ โอเคแต่ว่าข้อนี้นะครับอันเนี้ยเราเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันมาเมื่อกี้ว่าถ้าเราจะหาคาบในการแกว่งนะครับเราก็สามารถหาคาบได้จากสูตรว่าคาบหาจาก2 พายสแควร์รูทครับ m หารด้วย k แต่บังเอิญว่าโจทย์ข้อนี้มันมี2เหตุการณ์อันเนี้ยพี่โมเรียกเหตุการณ์ที่1อันนี้เรียกเหตุการณ์ที่2คำแนะนำจากพี่โมครับถ้าเกิดน้องเจอข้อสอบในวิชาฟิสิกส์ที่เป็น2เหตุการณ์แบบนี้นะตั้งมันอย่างนี้เลยค่ะคาบ2จะหารด้วยคาบ1หรือใครจะตั้งเป็น1/2ก็ได้2/1ก็ได้แต่พี่โมตั้งเป็น2/1เพราะว่าสิ่งที่เราจะหามันคือคาบ2พี่โมเราเอาไว้ข้างบนจะได้ย้ายข้างง่ายๆนะครับแล้วก็ซัดเป็นสูตรเลยครับซึ่งสูตรจริงๆมันก็คือคาบเนี่ยหาจากสิ่งนี้เด้อคาบยิงหาจากสูตรนี้เนอะคาบมีสูตรนี้เนอะพี่โมก็ตั้งแล้วคาบเนี่ยพี่โมเปลี่ยนร่างเป็นสูตรเลยว่ามันก็คือ2 พายสแควร์รูทครับ m ส่วน k ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย
2 พายครับสแควร์รูทครับ m ส่วนอะไรครับส่วน k เพียงแต่ว่าไอ้ข้างบนนะคือเหตุการณ์ที่2ไอ้นี่เหตุการณ์ที่1ข้างบนเหตุการณ์ที่2ข้างล่างเหตุการณ์ที่1แต่ทั้ง2เหตุการณ์จ้ะสปริงตัวเดิม สปริงตัวเดิมทำไงครับตัดสิจ้าลูกรออะไรครับตัดสิครับ 2 พายก็เหมือนเดิมตัดสิครับมันก็เหลือแค่นี้ป่ะอุ้ยผิดสีเลยคาบ2จ้ะหารด้วยคาบ1จ้ะมีค่าเท่ากับสแควร์รูทก้อนยาวๆครับ m เหตุการณ์หลังหารด้วย m เหตุการณ์แรกแล้วก็เราก็เลขแทนค่าไปแล้วก็จบเลยนะครับเอาละแทนค่ากันนิดนึงแล้วกันนะครับเนื่องด้วยว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับปึ๊บไม่พอย่อครับย่อนี่เราต้องย่อเข้าไปอ่ะเขียนครับแทนค่ากันดีกว่าครับคาบ2หนูจะหาค่ะพี่โมคาบที่1เท่าไหร่นะครับ1 ส่วน 2 1 ส่วน 2พี่โมขอเขียนเป็น 0.5 แล้วกันเท่ากับสแควร์รูทครับเหตุการณ์2ครับเหตุการณ์2มวลคือ200จ้ะลูกเหตุการณ์1มวลคือ50จ้ะตัดเลยจบแค่นี้เองเข้าใจว่าสำคัญสุดก่อนคือวาดภาพก่อนนะจ๊ะถ้าภาพไม่มาจินตนาการหนูไม่ก่อเกิดจินตนาการหนูไม่ก่อเกิดหนูทำข้อสอบไม่ได้ชัวร์เข้าใจนะครับโอเคครับตัดกันเหลือเท่าไหร่4เนาะ4ถอนรูทเหลือ2นะครับแปลว่าพอถอนรูทเสร็จไอ้ก้อนทั้งก้อนคือเลข2แล้วเอา 0.5 ขึ้นไปครับนั้นคาบตอนหลังเราก็เลยต่อเป็น1 วินั่นเองนี่เป็นไงล่ะไม่ได้ยากเลยถูกไหมนะครับสบายเลยเนาะงั้นดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับดูตัวอย่างจากข้อหนึ่งไปไม่ยากนะ Simple Harmonic เขาจะออกอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอันนึงแล้วกันนะครับนะซึ่งพี่โมดัดแปลงโจทย์มานิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าคาบการสั่นของฮาร์โมนิกในแนวดิ่ง สั่นฮาร์โมนิกแนวดิ่ง ภาพเดิมเลยแกมันคือภาพเดิมเลยอย่างนี้เลยนี่เลยเดวภาพเดิมเลยเขาบอกว่าถ้าเพิ่มมวลขึ้นเป็น4 เท่าเพิ่มมวลขึ้นเป็น4 เท่าจากเหตุการณ์1กลายเป็นเหตุการณ์2เพิ่มมวล4 เท่าก็แปลว่าอีกก้อนนี้ใหญ่โตขึ้นมุกคุ้นๆเนอะ มุกคุ้นๆเนอะน้องเนี่ยคุ้นๆไหมเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้คุ้นๆเนอะใหญ่โตขึ้นเนอะเมื่อใหญ่โตขึ้นเมื่อกี้ก็เห็นจ่าๆนะว่าเวลาที่ใช้มันต้องเยอะขึ้นใช่ปะถูกไหมจากแต่เดิมนะครับนะเขาบอกเพิ่มมวล4 เท่านะครับข้อใดถูกนะครับคาบมันจะเป็นอย่างไรน้องคาบจะเป็นอย่างไรงั้นชัดเจนเลยคาบต้องมากขึ้นก็ทำมาเมื่อกี้เพิ่งทำมาถูกไหมคาบมากขึ้นครับเมื่อคาบมากขึ้นก็แปลว่ามันต้องใหญ่ขึ้นมันเยอะขึ้นไม่ข้อ3ก็ต้องข้อ4แล้ววะตัดไปแล้ว2 ช้อยเนี่ยถูกป่ะรู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลอง เอาเลยไหมใจเย็นไอ้น้องจริงๆถ้าเกิดตั้งสูตรตั้งแค่นี้เลยคาบเหตุการณ์หลังหารด้วยคาบเหตุการณ์แรกมุกเดิมเลยถูกไหมครับสูตรก็สูตรเดิมด้วยข้อสอบเอาจริงๆแทบจะเหมือนเดิมเลยสแควร์รูท m เหตุการณ์หลังหารด้วยค่า k และก็2 พายสแควร์รูท m เหตุการณ์แรกและหารด้วยค่า k โอเคป่ะสวยตัดเลยเจิบงั้นงานนี้เหลือตรงนี้กลายเป็นสแควร์รูทของอะไรเนี่ย m เหตุการณ์หลังหาร m เหตุการณ์แรกนะครับแล้วก็เขียนฝั่งเนี้ยว่าคาบ2หารด้วยคาบ1แล้วเขาบอกว่ามวลตอนหลังโตขึ้นเป็น4 เท่าแปลว่างานนี้พี่โมเลยขอเขียนมันทื่อๆเลยครับว่า 4m และอีนี่คือ m เดียวเนาะเอา m ตัดกันโอเคไหมครับทอนรูทออกมาก็แปลว่าคาบตอนหลังหารด้วยคาบตอนแรกก็คือเลข2ก็แสดงว่าตอนหลังใช้เวลามากกว่าเดิม2 เท่าเข้าใจปะครับเคยสอนข้อนี้อยู่ทีนึงนะครับตอนสอนสดๆนะครับก็มีเด็กยกมือทักกันนะพี่ดูข้อเมื่อกี้ดีดิไหนวะนี่ไงพี่50เนี่ย200นี่ไงพี่ที่เราเพิ่งคิดมาเมื่อกี้พี่เราเพิ่งคิดมาเมื่อกี้ก็ข้อเมื่อกี้เนี่ยมัน4 เท่าพอดีเลยพี่ ว่ะมัน4 เท่าพอดีเลยแล้วพี่เห็นปะเมื่อกี้เวลามัน 0.5 แล้วมันกลายเป็น1มันกลายเป็นเลข1มันกลายเป็นเลข1จาก 0.5 มันกลายเป็น1พี่เห็นป่ะว่าเวลาเนี่ยจาก 0.5 กลายเป็น1มันเพิ่มขึ้น2 เท่ามวลเนี่ย4 เท่าเวลาเพิ่มขึ้น2 เท่าพี่ก็ข้อเมื่อกี้พี่อ่านจริงๆก็อ่านข้อนี้อีกทีก็ตอบแล้วนี่จริงหรือถ้าเกิดน้องมองขั้นเทพจริงๆใครที่เก่งคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับน้องมองอย่างนี้ได้เลยครับว่าคาบเหตุการณ์หลังพี่ไม่เอาเหตุการณ์หลังแล้วกันเขียนอย่างนี้เลยว่าคาบมีค่าเท่ากับ2 พายสแควร์รูท m ส่วนด้วย k
ใครเก่งคณิตศาสตร์นิดนึงเอาไม่ต้องเก่งเยอะเอาแค่นิดเดียวพอทั้ง2เหตุการณ์ค่า k เท่าเดิม2 พายเหมือนเดิมแสดงว่าคาบเนี่ยแปรผันตรงกับรากที่2ของ m ได้เลยใช่ไหมมันแปรผันตรงนี้หมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้ามวลแกโตขึ้น4 เท่าเราแค่เอาเลข4เนี่ยเอาเลข4ใส่บรวบลงไปในนี้พอเลข4ที่โดนถอดรูทออกมาเนี่ยแปลว่างานนี้พอถอดรูทปุ๊บมันจะเหลือ2แสดงว่าเวลาที่ใช้มันต้องมากกว่าเดิม2 เท่าเล่นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับใครมองแปรผันอย่างเงี้ยแล้วตอบเลยก็ได้อ่านโจทย์ตอบอย่างนี้ได้เลยแต่อันนี้น้องต้องเก่งเลขนิดนึงนะแต่สำคัญสุดไม่ว่าน้องจะทำแบบเก่งเลขหรือทำแบบเบสิกหนูวาดภาพทุกครั้งเข้าใจนะเอาละไปลองดูข้อ3กันดีกว่าข้อ3อันนี้ข้อสอบเข้ามหาลัยปีหลังๆนะแอบบอกใบให้ว่าปีหลังๆบอกใบให้ปีหลังๆแล้วนะครับอ่ะข้อนี้แสบสันและกำซวงครับเขาบอกว่ามีมวล M นะครับติดกับปลายสปริงนะครับอยู่บนพื้นลื่นนะครับนะดังภาพกอไก่เขาเป็นภาพกอไก่เมื่อดึงมวล M นะครับให้สั่นแบบฮาร์โมนิกดึงปุ๊บสั่นแบบฮาร์โมนิกพบว่ามวล M นะครับสั่นครบรอบในเวลารูท2 วินี่จัดเลยน้องเอ้ยเขาบอกว่าอันนี้การสั่นเนี่ยนะครับมีค่าเป็นรูท2 วิอันเนี้ยคาบของภาพกอไก่โจใจดีว่ะวันนี้เว้ยให้ภาพมาเลยว่ะนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเอามวล1 กิโลกรัมไปวางแปะคือตอนแรกมันมีแค่มวล M เสร็จแล้วเอาอีก1 กิโลกรัมวางแปะแล้วอาจจะทากาวด้วยติดกาวตาช้างไว้นะครับให้มันแน่นๆนิดนึงเนาะแล้วปรากฏว่าภาพขอไข่เนี่ยมีคาบกันสั่นครับครบรอบเนี่ยขอไข่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับรู้3 วิเอาละโจทย์เขาถามว่าไอ้มวล M ตัวเนี้ยนะครับจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับและความถี่เชิงมุมมีค่าเป็นเท่าไหร่มีคำถามตรงนี้ด้วยอะไรเนี่ยความถี่เชิงมุมคำว่าความถี่เชิงมุมคืออะไรครับคำว่าความถี่เชิงมุมไม่ใช่ความถี่นะถ้าคำว่าความถี่เฉยๆเขาจะเรียกว่าความถี่แต่คำว่าความถี่เชิงมุมมันก็คือตัวอาเมโกโอเมก้าเล่นเองก็ได้วะโอเมก้าน้องนะครับมันคือตัวโอเมก้าไอ้คำว่าความถี่เชิงมุมคือตัวโอเมก้าครับโจทย์ถามว่าความถี่เชิงมุมตอนไหนตอนภาพกอไก่อะครับโจทย์ถามว่าโอเมก้าของไก่เป็นเท่าไหร่โอ้โหเหมือนเอาคะแนนมาแจกเลยวะเอาคะแนนมาแจกชัดๆอะเอาคะแนนมาเคลี้ยงใส่หน้าเราเลยดีกว่างั้นพี่โมหาเลยโอเมก้ากอไก่ก็หาจาก2 พายถูกไหม2 พายส่วนคาบจริงไหมตามสูตรซึ่งคาบที่ได้ก็เป็นคาบอะไรด้วยกอไก่แจกคะแนนกันชัดๆน้องเอ้ย2 พายคาบกอไก่ของเราเขาก็บอกมาแล้วรูท2เฮ้ยทำไมข้อสอบเขามหาลัยใจดีจังวะ ใช่ป่ะก็ได้แล้วรูท2 พายเนี่ยได้แล้วโอเมก้าไก่ได้แล้วจ้าดีใจกับหนูด้วยจ้าโอเคไหมครับเอาละคำตอบข้อนี้ไม่3ก็2ล่ะไม่3ก็2ล่ะใช่ไหมงั้นเราก็เตรียมลุยละเตรียมลุยละเอามางั้นสวยคำถามมีคำถามหนึ่งเขาถามว่ามวล M มีค่าเป็นเท่าไหร่ด้วยถามมวล M ด้วยเนาะเมื่อถามมวล M เราก็มาตั้งสูตรเปรียบเทียบกัน2 ครั้งละนี่เหตุการณ์ไก่นี่เหตุการณ์ไข่งั้นพี่โมก็ตั้งละคาบเหตุการณ์ไข่หารด้วยคาบเหตุการณ์ไก่จะมีค่าเท่ากับโอ้โหตามสูตรว่าไงนะ2 พายสแควร์รูทเลยนะ m ส่วน k นะครับ2 พายสแควร์รูทเลยนะ m ส่วน k แต่ว่าอันบนพี่โมขอเขียนว่าแกคือไก่ส่วนแกคือไข่มุกเดิมนะทำมาข้อที่3แล้วชึบสังเกตว่าทำมา3 ข้อแล้วตัดกันอย่างนี้หมดเลยฉะนั้นถ้าเกิดหนูอยากจะไปจำเป็นสูตรลัดไม่มีใครว่านะครับบางคนจำบอกว่าคาบเหตุการณ์หลังเทียบต่อคาบเหตุการณ์แรกเท่ากับมวลเหตุการณ์หลังนะครับหารด้วยมวลเหตุการณ์แรกแล้วถอนรูทใครจะไปจำเป็นสูตรลัดแล้วแต่หนูสะดวกเลยพี่ไม่เคยโกรธตามสบายโอเคครับงั้นพี่โมแทนค่าล่ะครับแทนค่าดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลามวลภาพกอไก่ครับมันคือมวล m ส่วนมวลภาพขอไข่ครับมันคือมวลเท่าไหร่ครับมันคือมวล1 บวกอะไรครับโทษทีไปแล้วโอ้โหมาพลาดเลยแม่มัวแต่ห่วงเรื่องสูตรลัด
นะครับใส่ผิดเลยไอ้นี่ขอไข่ฉะนั้นไอ้นี่ก็ต้องเป็นขอไข่ด้วยเกือบไป อันนี้กอไก่อันนี้ก็ต้องเป็นกอไก่ด้วยแม่พอตอนเขียนเป็นสูตรให้ดูก็เอาคิดเลขใหม่มวลขอไข่ครับมันคือ1 บวก m หารด้วยอะไรครับหารด้วยมวลเดียวก็คือมวล m แล้วสแควร์รูทไปนะครับตรงนี้ฝั่งนี้มันกลายเป็นคาบเหตุการณ์ของไข่คือรูท3อันนี้คือรูท2จริงๆถ้าเอาการแก้สมการตามหลักจริงน้องต้องยกกำลังสองฝั่งเนาะใช่ป่ะนะคือไปแก้สมการจริงเขาต้องบอกยกกำลังสองฝั่งแล้วก็ย้ายข้างแต่พี่ว่าถ้าเกิดเราตั้งสตินิดนึงนะครับถ้าเกิดเราไม่ไปดมกาวมาเราก็น่าจะแก้สมการนี้กันง่ายๆนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วมันคือ m แล้วนี่ก็ m บวก1แล้วนี่คือ2แล้วนี่คือ3มันก็คือ2ที่บวกเพิ่มมาอีก1จริงไหม ไม่ต้องย้ายข้างเลยคือแค่ดูก็เห็นแล้วว่า m มันต้องเป็น2มันดูมันก็เห็นเลยก็นี่ m ไงนี่เลข2แล้วนี่บวกเพิ่มอีก1เลยกลายเป็น3ก็แปลว่า m ต้องเป็นเลข2ไม่รู้จะย้ายข้างกันทำไมนะครับตอบเลยแล้วกันจบเข้าใจไหมครับคีย์สำคัญสำหรับพี่ไม่ใช่การมองคณิตศาสตร์ครับคีย์สำคัญสำหรับพี่ก็คือน้องมองรูปให้เป็นวาดภาพให้เป็นแล้วสูตรลัดจะมาหรือไม่มาแล้วแต่สะดวกครับไปต่อเอาละเอาข้อหลังเอาข้อนี้ด้วยข้อนี้แหละเขาบอกว่าวัตถุนะครับขนาด2 กิโลกรัมนะครับวางนิ่งบนพื้นลื่นนี่ข้อสอบเข้ามหาลัยเหมือนกันนะยุคหลังๆแล้วด้วยนะครับวางนิ่งบนพื้นลื่นติดอยู่ที่สปริงนะครับมีการสั่นคือเท่าไหร่มีค่าคงที่สปริงคือ5ข้อนี้มาแปลกครับให้ค่า k มาเท่ากับ5และปลายอีกด้านหนึ่งนะครับติดกับกำแพงข้อนี้มาอีกมาอย่างนี้ครับนี่เลยครับปลายข้างติดกำแพงครับโอเคเมื่อดึงวัตถุนะครับให้สปริงยืดออกจากสมดุลแล้วปล่อยให้วัตถุเคลื่อนที่กลับไปกลับมาแบบฮาร์โมนิกวัตถุจะมีความถี่ค่าหนึ่งอะไรก็ไม่รู้แต่มีความถี่อยู่ค่าหนึ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคไหมนะครับวัตถุจะเกิดการสั่นพ้องได้จะต้องถูกกระตุ้นด้วยความถี่กี่รอบต่อวิขีดเส้นใต้คำนี้ก่อนครับสั่นพ้องเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับไอ้วัตถุตัวนี้จะเกิดการสั่นพ้องได้โดยจะต้องกระตุ้นด้วยความถี่กี่รอบต่อวิและถ้าเพิ่มมวลของวัตถุให้มากขึ้นนะครับคาบจะเป็นอย่างไร อันนี้คุ้นๆน้องถ้าเพิ่มมวลมากขึ้น เพิ่มมวลมากขึ้นคาบจะเป็นอย่างไรแกทำมา3 ข้อแล้วอะถ้าเพิ่มมวลมากขึ้นคาบจะเป็นอย่างไรแล้วน้องเห็นป่ะข้อสอบมันเล่นแบบมุกเดิมๆเลยอะ3-4 ข้อแล้วอะแล้วนี่ข้อสอบก็มหาลัยหมดเลยอะเพิ่มมวลมากขึ้นคาบจะเป็นยังไงชัดเจนเลยเนาะทำมา3 ข้อแล้วไม่พูดเยอะนะเพิ่มมวลมากขึ้นคาบก็เพิ่มตามสิแกใช่ไหมค่าเพิ่มเหลือกี่ช้อยเนี่ยเหลือไม่ช้อยนี้ก็ข้อนี้ใช่ป่ะช้อยมี3 ช้อยเหลือ2 ช้อยแล้ววัดครึ่งเลยใช่ไหมข้อสอบใจดีเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดจะเอาคะแนนชัวร์ๆครับเราต้องมารู้จักคำนี้ครับคำว่าการสั่นพ้องตื่นเต้นเลยคราวนี้ อะไรคือการสั่นพ้องครับ คำว่าการสั่นพ้องเป็นการสั่นที่มีความถี่ตรงกันครับเท่ากันดีกว่านะใช้คำว่าเท่ากันไปเลยแล้วกันนะครับคำว่าการสั่นพ้องมันแปลว่าเงี้ยมันคือการสั่นที่มีความถี่เท่ากันขอยกตัวอย่างการสั่นพ้องที่เราน่าจะเคยเล่นและเข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับพี่เชื่อว่าพวกเราน่าจะเคยเล่นฮูลาฮูปกันท่าทุเรศมากเลยพี่เคยเล่นฮูลาฮูปเคยเล่นไหมครับเมื่อก่อนพี่โมพยายามจะหัดเล่นฮูลาฮูปครับแต่น้องรู้เปล่าพี่เข้าใจผิดคิดว่าการเล่นฮูลาฮูปต้องเหวี่ยงเร็วๆไม่ใช่เหวี่ยงเร็วใครเหวี่ยงเร็วมันเป็นวงรอบเราไม่ได้การจะเล่นฮูลาฮูปให้มันเป็นวงรอบเราได้ไม่ใช่เหวี่ยงเร็วแต่ต้องเหวี่ยงให้เป็นการสั่นพ้องหนูไม่เรียนฟิสิกส์มาหนูยังเล่นได้เลยพี่ใช่แต่พอเรียนฟิสิกส์มามันจะเริ่มเข้าใจปฏิบัติแล้วเข้าใจทฤษฎีมากขึ้นด้วยนะครับยังไงเหรอคือถ้าห่วงฮูลาฮูปเนี่ยมันวนรอบเอวหนูเนี่ยด้วยจังหวะ1 รอบต่อวิหนูก็ต้องสะบัดเอวด้วยจังหวะ1 รอบต่อวิด้วยถ้าหนูสะบัดคนละจังหวะกันมันหล่นเข้าใจป่ะถ้าเกิดมันหมุนเนี่ยรอบตัวหนู1 รอบต่อวิหนูก็ต้องแกว่งเอว1 ครั้งต่อวิให้เป็นจังหวะเดียวกันแล้วมันจะนิ่งรอบเอวเราได้แต่ถ้าเกิดหนูเหวี่ยงเร็วเกินไปมันไม่นิ่งมันไม่สั่นพ้องเข้าใจไหมครับแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฮูลาฮูปครับเขาบอกว่าไอเนี่ยกำลังสั่นด้วยความถี่ค่าหนึ่งอีเนี่ยมันกำลังสั่นดุกดักด้วยความถี่ค่าหนึ่ง
และเขาต้องการเติมความถี่แล้วเกิดการสั่นพ้องแสดงว่าไอสิ่งที่เติมก็ต้องมีค่าเท่ากับความถี่ที่มันกำลังสั่นสมมติภาษาคนแล้วกันเข้าใจเลขง่ายดีสมมติมันกำลังสั่น10น้องต้องเติมเข้าไป10ยิงของเข้าไปด้วยความสั่นทโยนมันจะได้สั่นพ้องถ้ามันกำลังสั่น2หนูก็ใส่พลังงานเข้าไปโดยความสั่น2เหมือนกันเข้าใจป่ะสรุปโจทย์ถามว่าต้องนะครับมันกำลังสั่นด้วยความถี่เท่าไหร่สรุปโจทย์กำลังถามว่านะครับนะวัตถุนะครับจะต้องถูกแรงกระตุ้นนะครับด้วยความถี่กี่รอบต่อวิก็คือเขาถามว่าการกระตุ้นของเขาใส่ความถี่เข้าไปเท่าไหร่ก็แปลว่าหนูหาความถี่มันนั่นแหละเข้าใจว่ามันจะได้รู้ว่าต้องกระตุ้นเท่าไหร่งั้นถ้าพี่โมอยากจะหาความถี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเมื่อกี้สูตรเราจำมาว่าคาบมันหาจากอะไรได้นะครับคาบเนี่ยมันหาจาก2พายสแควร์รูทอะไรนะสแควร์รูท m ส่วนอะไรนะส่วน k งั้นถ้าเราอยากจะหาความถี่เราแค่กลับด้านกันเท่านั้นเองครับความถี่หาจาก1ส่วน2พายครับสแควร์รูทครับ k ส่วน m ถูกไหมแล้วโจทย์ใจดีบอกค่าอะไรมาเลยครับพวกเราบอกค่า k มาเรียบร้อยครับค่า k ของเราคือเลข5ครับแล้วบอก m มาไหม m ของเราอยู่นี่เลย 0.2 ถูกไหมครับ 0.2 เนี่ยถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนนิดนึงนะครับ 0.2 เขาเรียกว่า1ส่วน5ตบ5บึ๊บขึ้นไป5ตัวเนี้ยไปคูณกับ5เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ว่าความถี่ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ1ส่วน2พายสแควร์รูท25ซึ่งสแควร์รูท25ก็คือ5นั่นแหละนะครับก็ถอดรูทออกมากลายเป็น5ส่วน2พายนะครับ5ส่วน2พายก็น่าจะตอบข้อที่5เลยจ้าเด็กๆเข้าใจป่ะสรุปข้อนี้ให้ความรู้เรื่องการสั่นพ้องเพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับซึ่งคำว่าการสั่นพ้องจริงมันอยู่ในพาร์ทเรื่องคลื่นเอาละสิ่งที่เราต้องจำให้ได้นะครับในวันนี้ก็คือ1คือลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาว่าฮาร์โมนิกกับเคลื่อนที่อย่างไรนะครับตรงกลางอย่าลืมตรงกลางเลยณตรงกลางเนี่ยการกระจัดเนี่ยจะต้องมีค่าเป็น0และณตรงกลางความเร็วมีค่าเยอะๆและณตรงกลางความเร่งเขาจะเป็น0โอเคไหมครับสูตรการหาความเร็วถ้าซวยเขาถามมาเราต้องหาความเร็วจากสูตรนี้หาความเร่งจากสูตรนี้แต่โดยมากไม่ค่อยเจอรู้ไปหน่อยแล้วกันเผื่อไว้มันมีรางสังหรณ์พี่โมมีรางสังหรณ์มันตังหงิดเผื่อเขาหาความเร็วเผื่อเขาหาความเร่งแต่โดยมากไม่ค่อยมีนะครับโดยมากไม่ค่อยมีนะครับโอเคที่เราต้องรู้อีกคืออะไรครับโอเมก้าอันนี้ตัวเด็ดเลยนะครับโอเมก้าหาจาก2พายหารด้วยคาบแล้วก็หาจาก2พาย f บางครั้งบางคราวเขาถามโอเมก้าทื่อๆอย่างนั้นก็มีเข้าใจไหมครับโอเคและอีกอันนึงครับอันนี้ต้องจำให้ได้เลยครับมวลติดสปริงสูตรนี้ถ้าออกมวลติดสปริงสูตรนี้มาแน่คาบหาจาก2พายสแควร์รูท m ส่วน k โอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดโจทย์มีการพลิกแพลงบอกเฮ้ยจงหาความถี่เรากลับเศษเป็นส่วนเข้าใจป่ะแค่นั้นเองนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจบSimple Harmonic จะเรียกจบดีปะล่ะเราเรียกว่าพี่ขอหยุด Simple Harmonic เอาไว้แค่ภาพนี้ก่อนอย่าลืมว่า Simple Harmonic ที่เราคุยกันมันมีทั้งหมด2ภาพมันมีทั้งหมด2รูปแบบที่จะออกข้อสอบใช่ป่ะที่ออกข้อสอบ1คือภาพนี้คือภาพมวลติดสปริงถูกไหมครับกับอีกภาพหนึ่งคือภาพของลูกตุ้มนาฬิกาวันนี้มวลติดสปริงเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเรามาดูต่อกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าไปเจอลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยสูตรจะเป็นสูตรไหนและวิธีการคำนวณลูกตุ้มนาฬิกาเราจะเล่นกันอย่างไรนะครับโอเคเทปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในรูปภาพต่อไปในภาพต่อไปของฮาร์โมนิกกันนะจ๊ะอย่าลืมไปฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะครับนะแล้วก็มีติดอะไรถามได้นะครับถามทางอีเมลของรายการนะครับนะถ้าพี่โมมีเวลาพี่โมตอบให้หรือใครเจอพี่โมที่ไหนนะครับทักทายได้ถามข้อสอบได้ถ่ายรูปก็ได้นะ โอเคบ๊ายบายทุกคนติวเข้มเติมเต็มความรู้ข้อสอบ A-Level วิชาฟิสิกส์กับครูพี่โมกันไปแล้วนะครับน้องๆน่าจะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกกันไปแบบเต็มที่เลยนะครับถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่อยากทบทวนอยากดูย้อนหลังนะครับง่ายมากๆเลยแค่เข้าไปที่ www.etvthai.tv นะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ10 คะแนนต่อไปลูก reading skill ไม่ได้แค่อ่านอย่างเดียวแต่ประกอบไปด้วย1text completion ก็คือเติมแบบเหมือนเป็น close test แล้วก็เติมค่ะในนั้นเนี่ยจะวัดเรื่อง grammar หรือเป็นคำศัพท์ก็ได้ต่อไปเนี่ยนะคะก็จะมี